สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาผ่อนคลายก่อนนอนคืนนี้เราจะเดินทางเข้าสู่ห้วงลมหายใจแห่งความสงบเพื่อให้คุณได้ปล่อยวางจากความวุ่นวายและเชื่อมต่อกับความนิ่งเงียบในตัวคุณเองขอให้คุณนอนในที่สบายปรับตัวให้นิ่งหลับตาลงและเริ่มต้นการเดินทางสู่ความสงบไปด้วยกันค่ะเริ่มต้นด้วยการสูดลมหายใจเข้าลึกๆผ่านจมูกค่อยๆเติมอากาศเข้าสู่ปอดและปล่อยลมหายใจออกช้าๆให้ทุกความเครียดค่อยๆละลายไปกับอากาศที่ออกจากตัวคุณลองนึกภาพว่าคุณกำลังยืนอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจีสายลมอ่อนโยนพัดผ่านผิวกายเสียงนกร้องเบาๆอยู่ไกลๆดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าทิ้งแสงสีทองอ่อนๆไว้ทั่วผืนดินสูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งและคราวนี้ลองจินตนาการว่าอากาศที่คุณหายใจเข้าไปเต็มไปด้วยพลังงานแห่งความสงบสุขทุกครั้งที่คุณหายใจออกคุณกำลังปลดปล่อยความเหนื่อยล้าหรือความกังวลที่สะสมในใจออกให้ทุกลมหายใจนำคุณเข้าใกล้ความสงบมากขึ้นรู้สึกถึงหัวใจของคุณที่เต้นช้าลงจังหวะของมันเริ่มสอดคล้องไปกับธรรมชาติรอบตัวคุณและในห้วงขณะนี้ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหยุดนิ่งมีเพียงลมหายใจของคุณที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆคุณไม่ได้เร่งรีบคุณไม่ได้ต้องกังวลคุณแค่เป็นตัวของตัวเองในช่วงเวลานี้ตอนนี้ขอให้คุณปล่อยให้จิตใจได้ล่องลอยอยู่ในห้วงของความสงบนี้ต่อไป
อ